ผมจุ๊จ้าก่อนสวัสดีครับจุ๊จ้ายิ้มหวานๆทำหน้าตาหล่อๆใส่ลูกใครชื่อบอกโพยกมือขึ้นใครหล่อยกมือขึ้นบอกโพไม่ยอมแต่ใครหล่อเอ้าขอทักเรื่องชุดก่อนเลยแม่ทำไมต้องมีออนอะไรขนาดนี้อ้าวเมนูวันนี้คืออะไรเมนูวันนี้คือเกี๊ยวฟองเต้าหู้มีส่วนผสมของกุ้งแล้วก็หมูออริจินอลของการตกกุ้งเนี่ยนะคะเราต้องใช้ไฟในการส่องเข้าไปในน้ำมันจะมีแสงนีออนจากดวงตาของกุ้งแล้วคุณก็ตักถ้าคุณไม่ใส่เสื้อนีออนแล้วคุณจะรู้ได้ยังไงคะการทำเกี๊ยวกุ้งหรือว่าจะทอดมันกุ้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะเกี๊ยวเราจะมีส่วนผสมของหมูสับนะครับผมเราก็ใส่ลงไปกุ้งนะฮะไม่ต้องสับละเอียดเนาะแต่ว่าสับให้แบบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยหน่อยเวลากัดไปจะได้แบบว่ามีความเด้งดึงของกุ้งไหนกบลองกบอีกทีแอบเห็นแล้วน่ารักความน่ารักของเด็กเมียใส่เสื้อสีนี้เป็นไงบ้างคะดีครับผมสว่างสวยครับผมใช่ไหมคะโลกของเราอ่ะมันต้องแต่สามีก็แอบตกใจนิดนึงว่าเดินลงมาโอ้โหตอนนี้เราก็จะเอากระเทียมมานะฮะก็สุดท้ายเราจะนำมาแล้วก็ปั้นนะครับผมปั้นเป็นลูกแล้วก็เดี๋ยวไปประกบด้วยฟองเต้าหู้แล้วก็นำลงไปทอดเราเน้นเนื้อกุ้งที่หั่นเป็นแบบเป็นชิ้นหน่อยเพื่อที่จะได้แบบว่ามีความยุบเวลากินนะเอาล่ะตอนนี้พี่แอนครับตั้งน้ำมันเอาไฟปานกลางพอน้ำตาลนะครับแล้วก็โชยุหน่อยนึงแต่ไม่ต้องมากเพราะเดี๋ยวเขาจะไม่เกาะกันไข่ไก่โป๊ะแบบนี้อันนี้คุณประโยชน์ก็ครบนะฮะโปรตีนวิตามินจากผักเรามีเต้าหู้ไข่ก็ใส่ลงไปแต่ว่าพอประมาณไม่ต้องเยอะมากเพราะอย่าลืมว่าเราก็มีโปรตีนจากไข่คนอีกครั้งเต้าหู้ไข่เนี่ยต้องพูดได้เลยนะคะว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับพี่โพในเวลานี้คือพี่โพในเวลานี้ฟันกรามขึ้นพร้อมกัน4 ซี่ที่ยังไม่หลุดพ้นเหงือกขึ้นมากลายเป็นว่าเขากินเต้าหู้ไข่นะไข่ดำในระหว่างที่พ่อกำลังทำเมนูแม่ก็มีท่าเต้นที่น้องโพกำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะต่อไปนะฮะไม่ลองละไม่ลองเพราะไม่ลองนะก็พ่อไม่ต้องทำเพราะว่าเนี้ยมันจะต้องใช้เวลาแม่ไปก่อนนะแม่ไปเลี้ยงลูกก็ได้เผื่อจะมีประโยชน์บ้างโอ้ยคราวนี้เราจะฟองเต้าหู้มานะครับผมนะเราจะซับด้วยตัวฟองเต้าหู้ก่อนเพราะว่าน้ำอาจจะกระเด็นได้ด้วยฟองเต้าหู้เขาเป็นขาดๆอย่างนี้เราอาจจะไม่ต้องไปคลี่เขาหมดที่เขาพอประมาณวางทับๆกันไปคล้ายๆพูดง่ายๆใช้ฟองเต้าหู้แทนแป้งฟิโลเนาะหลบกระเด็นวิธีการหลบน้ำมันยังไงให้โลกจำ 1 2 3ผมเทลงมาต้องหัวได้พอได้ลุงเล่เดี๋ยวถามพูดอีกแล้วซูมหน้าลุงเล่หน่อยเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นคือกะเอนเตอร์เทนคนดูเต็มที่ใช่เด็กเอ็นว่างั้นใช่เด็กเอ็นแต่ตอนนี้พ่ออยากให้แม่เอ็นยึดมากเลยขอโทษนะคะใครอยากเห็นชาคิดเต้นฝนเทลงมาไม่เอาฝนเทลงมาไม่เอาฝนเทลงมา สรุปเรื่องเทคนิคการทอดนี่มีเคล็ดลับอะไรบอกทางบ้านไม่มีฮะลงเบาๆเพราะด้วยความที่เราต้องการให้เต้าหู้เป็นฟรีฟอร์มเราไม่ได้เอาซื้อเป็นเต้าหู้แผ่ที่แบบเหมือนไว้ทำหอยจ้อหรือว่าอะไรแบบนี้มาอันเนี้ยเหมือนเราเอามาเหมือนเรียงเนาะมาคลี่เบาๆแล้วเราก็เอาเนื้อแปะแล้วก็โปะมันก็จะออกมาแบบว่ามีความแบบแต่ละชิ้นก็จะออกมามีความทอดมีความบานหรืออะไรที่ไม่เหมือนกันนี่นะคะเห็นไหมคะน้องโคดุนฟันตลอดเวลาเพราะว่าฟันกรามขึ้นจริงๆแต่ความหล่อก็ยังเหมือนเดิมนะไม่น่าเชื่อ5 4 3 2 1ตามนี้ปุ๊บนั่นคือที่ใช้น้ำจิ้มเนี้ยก็คือเป็นน้ำจิ้มบ๊วยจากหอยจ้อของเขยกันรสชาติไม่หวานซึ่งกินกับเมนูนี้หรือเมนูทอดอะไรก็อร่อยเพราะฉะนั้นเขยกันนะคะกดแอดไลน์เขยกันค่ะนี่นะคะสิ่งที่เราทำถ้ามันเหลือเนี่ยจะแบ่งเป็นอาหารเป็นพอร์ชั่นคือเช่นอันนี้เรา
าวพอสำหรับทำไข่ตุ๋น1 มื้อให้น้องโพแล้วก็ปุ๊บนี่นะคะ เวลาเราเอาออกมาเราไม่ต้องละลายทั้งหมด อยู่ได้กี่วันครับพ่อ ถ้าแช่ฟรีซได้นานถ้าอยู่ในตู้เย็นธรรมดาเนี่ย3-4 วันผมว่าโอเคนะถ้าปิดไว้อย่างนี้อย่าลืมว่ายิ่งแช่นานเอนไซม์มันก็จะหายมาแล้ว มา เอาละโอ้มาโอ้มาอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เราก็ประยุกต์กันมานะฮะกับสิ่งที่เราชอบกินกันในบ้านซึ่งของทอดก็เป็นหนึ่งในท็อปแคตตากรีของที่คนเราชอบกินแต่ว่าก็อาทิตย์ละหนหรืออะไรงี้ก็ได้ที่จะมาทำอะไรแบบนี้ไหนไปไหน Where do you wanna go ไปไหนอะไปไหน เป็นช่วงที่เริ่มยากแล้วนะคะ เพราะว่าพอขวบกับ5 เดือนเนี่ย เขารู้เรื่องเยอะมากเป็นช่วงถ้าเกิดช่วงติดเล่นก็จะติดเล่นมากนะฮะแต่ว่าอันนี้แม่เรามาชิมกันเองก่อนดีกว่าอันนี้ถ้าเกิดฝนเทลงมาแล้วจะกินนี่กินไปด้วยทำไง ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา เกินไปใช่ว่าเธอต้องหยุดร้องเพลงนี้มันสัก2 อาทิตย์ไม่งั้นฝันร้ายแน่ มันก็เป็นเพล เพ ง ราะมันไม่ใช่ภาพไม่ได้เห็นภาพน้องๆแล้วภาพน้องๆมันหายไปฉันหลับตาฉันเห็นแต่หน้าเธอกับสีนีออน แต่อยากจะอวยให้เขานะฝนเทลงมาโพชอบจริงๆ ลูกเพื่อนๆทุกคนคือถ้าไม่มีคลิปนี้คือลูกไม่นอนเลยนะ แล้วก็ congratulation กับน้องๆด้วย ใช่คอนเทนต์กับน้องๆเลย แต่วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามเมนูอ่ะพ่อปิดดิ สวัสดีครับบ๊ายบาย เดี๋ยวฝนเทลง